มีเรื่องของโซเดียมที่น่าสนใจที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ วันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าเรื่องโซเดียมที่น่าสนใจอีก5เรื่องนะคะที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือคนทั่วไปจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าการทานอาหารที่เค็มค่ะจะมีโซเดียมมากนะคะแต่ที่จริงแล้วค่ะยังมีโซเดียมที่อยู่ในรูปของอาหารบางอย่างที่ไม่เค็มนะคะก็อย่างเช่นอาหารที่มีผงฟูเป็นส่วนประกอบนะคะเช่นคุกกี้แพนเค้กขนมปังโดนัทพายซาลาเปานะคะกลุ่มเบเกอรี่พวกนี้ค่ะไม่เค็มเลยใช่ไหมคะเป็นออกแนวเป็นอาหารหวานด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ามีโซเดียมเป็นส่วนประกอบค่ะนอกจากนี้ค่ะอาหารไทยบางอย่างนะคะต้องดูส่วนผสมให้ดีนะคะอาหารไทยบางอย่างอย่างเช่นกล้วยบวชชีอย่างนี้ค่ะเขาจะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารหวานใช่ไหมคะแต่ว่าจะใช้เกลือนะคะตัดรสหวานด้วยเกลือนะคะดังนั้นอาหารไทยบางกลุ่มนะคะมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะนอกจากนี้ในกลุ่มของน้ำเกลือแร่เช่นเวลาออกกำลังกายใช่ไหมคะแล้วก็ซื้อน้ำเกลือแร่ทานน้ำเกลือแร่ก็จะเป็นมีกลูโคสเป็นส่วนประกอบนะคะนอกจากนี้ยังมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะผงชูรสนะคะก็จะมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นอาหารกลุ่มนี้นะคะถึงแม้จะไม่เค็มค่ะแต่ว่ามีโซเดียมเป็นส่วนประกอบนะคะข้อที่2ก็คือคนพยายามจะเลี่ยงโซเดียมนะคะก็เลี่ยงไปใช้น้ำปลากลุ่มที่เป็นโลโซเดียมก็คือลดโซเดียมลงไม่ว่าจะเป็นลดเท่าไหร่ก็ตามกลุ่มน้ำปลากลุ่มนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะเกลือที่เขาลดลงคือเกลือโซเดียมแต่ว่าก็จะไปใช้เกลือโพแทสเซียมเป็นส่วนประกอบแทนนะคะดังนั้นคนไข้ไตค่ะยิ่งโดยเฉพาะคนไข้ไตในระยะหลังๆนะคะระยะ 3B ขึ้นไประยะ 4 ระยะ 5 รวมทั้งคนไข้ที่ฟอกเลือดไตค่ะกลุ่มนี้โดยแนวโน้มนะคะก็จะมีโอกาสที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงอยู่แล้วนะคะการขับเกลือแร่โพแทสเซียมจะมีแนวโน้มที่จะขับได้ยากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนะคะดังนั้นน้ำปลาที่ลดโซเดียมที่เพิ่มเกลือโพแทสเซียมแทนค่ะก็จะไม่เหมาะสำหรับคนไข้ไตกลุ่มนี้นะคะแต่ว่าอาจจะเหมาะสำหรับคนไข้ในกลุ่มที่ลดโซเดียมในกลุ่มอื่นนะคะเช่นคนทั่วไปหรือว่าในคนที่เป็นความดันคนที่เป็นโรคหัวใจแบบนี้เป็นต้นนะคะข้อต่อไปก็คือใครบ้างที่ควรจะคุมอาหารโซเดียมนะคะบางคนก็จะเข้าใจว่าเป็นความดันก่อนค่อยคุมโซเดียมหรือว่าเป็นโรคไตค่อยคุมโซเดียมที่จริงแล้วก็คือทุกคนควรจะจำกัดโซเดียมให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะก็อย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟังในหลายๆวิดีโอก็คือควรจะค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราไปนะคะยังมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่จริงแล้วขาดโซเดียมนะคะแต่ว่าจะเจอในจำนวนที่ค่อนข้างจะน้อยนะคะอันนี้ก็คือจะเจอจากการที่หมอเช็คเลือดไปนะคะมีระดับเกลือแร่โซเดียมในร่างกายต่ำบางทีการรักษาเนี่ยหมออาจจะต้องให้ยาเม็ดที่เป็นเกลือโซเดียมด้วยซ้ำนะคะและมีสำหรับบางรายนะคะที่จำกัดโซเดียมน้อยมากๆเลยนะคะโดยโซเดียมส่วนใหญ่ค่ะเราก็จะแนะนำจำกัดประมาณสักน้อยกว่า 2,000 มิลลิกรัมถึง 2,300 มิลลิกรัมต่อวันนะคะอย่างไรก็ตามไม่แนะนำให้จำกัดน้อยกว่า 1,500 มิลลิกรัมต่อวันนะคะดังนั้นใครก็ตามค่ะที่พยายามจำกัดและจำกัดมากเกินไปนะคะจนมีผู้ป่วยบางรายนะคะมาหาหมอเพราะว่ามีเกลือโซเดียมในร่างกายต่ำเนื่องจากพยายามจำกัดอาหารมากเกินไปค่ะเมนูอาหารบางเมนูนะคะคิดไม่ถึงนะคะว่าจะมีปริมาณโซเดียมมากค่ะอย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะเมนูอาหารน้ำค่ะที่มีโซเดียมเป็นส่วนประกอบมากค่ะคำแนะนำก็คือทานแต่เนื้อนะคะพยายามตักน้ำทิ้งไปนะคะพูดอย่างนี้บางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะเมนูไหนที่จะมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบมากนะคะหมอก็แนะนำอย่างนี้ละกันนะคะอย่างปริมาณโซเดียมที่เราไม่ควรทาน1วันไม่ควรจะเกินอย่าง 2,000 มิลลิกรัมอย่างนี้นะคะในบางเมนูที่เป็นเมนูอาหารน้ำค่ะอย่างเช่นสุกี้น้ำนะคะบะหมี่น้ำหมูแดงนะคะเส้นใหญ่เย็นตาโฟอย่างนี้นะคะในต่อ1ชามค่ะมีปริมาณโซเดียมนะคะถ้าเกิดทานทั้งเนื้อทั้งน้ำค่ะ 1,400 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อชามเลยนะคะมีข้อมูลว่าในอาหารน้ำกลุ่มนี้ค่ะมีปริมาณโซเดียมเนี่ยสูงกว่าส้มตำอีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบที่จะทานอาหารกลุ่มนี้นะคะก็แนะนำตักทานแต่เนื้อนะคะไม่ทานส่วนที่เป็นน้ำค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเราต้องรู้ว่าในปริมาณโซเดียมที่เราแนะนำให้ทานต่อวันค่ะ 2,000 ถึง 2,300 มิลลิกรัมต่อวัน อันนี้รวมทั้งหมดนะคะในวัตถุดิบส่วนที่เป็นส่วนประกอบอยู่แล้วที่ไม่ใช่ส่วนซอสกับน้ำปลาค่ะโดยส่วนใหญ่เราเฉลี่ยเนี่ยก็จะมีปริมาณโซเดียมอยู่แล้วนะคะก็ทั่วไปเราก็จะตีสักประมาณ 1,000 มิลลิกรัมนะคะดังนั้นส่วนของซอสที่มีสิทธิ์ที่จะเติมเพิ่มต่อวันเพื่อไม่ให้เกิน 2,300 มิลลิกรัมก็จะเหลือสัก 1,000 กว่ามิลลิกรัมต่อวันนะคะซึ่งในซอสต่างๆค่ะก็จะมีปริมาณโซเดียมที่แตกต่างกันไปดังนี้นะคะอันนี้จะหมายถึงในกรณีที่ไม่มีการเติมซอสอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะแล้วก็หน่วยจะเป็นช้อนชาต่อมื้อค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดเติมเกลือนะคะก็จะเติมได้ไม่เกิน1/4 ช้อนชาต่อมื้อค่ะผงปรุงรส1/3 ช้อนชาต่อมื้อผงชูรส1/2 ช้อนชาต่อมื้อกะปิ3/4 ช้อนชาต่อมื้อน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส1 ช้อนชาต่อมื้อผงฟู1/1/4 ช้อนชาต่อมื้อเต้าเจี้ยว1/3/4 ช้อนชาต่อมื้อน้ำปลาซอสหอยนางรม2/1/2 ช้อนชาต่อมื้อน้ำพริกเผา3 ช้อนชาต่อมื้อน้ำจิ้มสุกี้4/1/2 ช้อนชาต่อมื้อซอสพริก5/1/4 ช้อนชาต่อมื้อน้ำจิ้มไก่5/3/4 ช้อนชาต่อมื้อค่ะอันนี้ก็เป็นปริมาณคร่าวๆของการที่จะเติมซอสได้นะคะและนี่ก็เป็น 5 ข้อควรรู้นะคะสำหรับเรื่องของโซเดียมที่บางคนอาจจะยังไม่ทราบค่ะและท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอจะทำเพลย์ลิสต์แยกความรู้หมวดต่างๆให้เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายรวมทั้งบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรคไตนะคะสามารถดูความรู้เพื่อการดูแลตัวเองได้เช่นกันนะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดตรงกระดิ่งด้วยนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ